U.S. Marines Force Reconnaissance Company 3. Marine Expeditionary Force กองพันลาดตระเวนนาวิกโยธินสหรัฐจากกำลังรบพ้นทะเลที่ 3 ฝึกเทคนิคปืนไรเฟิลระยะประชิดแบบคงที่และเคลื่อนที่โอกินาวาเจแปน17 มีนาคม 2022 และการฝึกจู่โจมด้วยกำลังขนาดหมวดและเทคนิคการแพทย์ที่นาฮา Military Port โอกินาวาเจแปน31 สิงหาคม 2022 Green Beret จาก First Special Forces Group กองรบพิเศษที่ 1 ส่งทางอากาศกองทัพบกสหรัฐจัดการฝึกร่วมกับ Recon Marines เพื่อประเมินเทคนิคการใช้อาวุธที่หลากหลายและการเคลื่อนไหวร่วมกับทักษะการยิงการฝึกอบรมที่สมจริงและมีคุณภาพสูงเป็นสิ่งสำคัญต่อการทำรงไว้ซึ่งความสามารถของหน่วยรบและแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐที่มีต่ออินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างนาวิกโยธินสหรัฐ Force Recon กำลังรบพ้นทะเลที่ 3 และทหารบกสหรัฐ Green Beret กรมรบพิเศษที่ 1 First Special Forces Group Airborne เตรียมทำการเคลียร์คลังสินค้าบริเวณทางเข้าทำการตรวจค้นในระหว่างการฝึกซ้อมที่นาฮา Military Port Green Beret ทำการประเมินบาดแผลของกำลังพลสูญเสียจำลอง Simulated Casualty ทำการใช้สายรัดห้ามเลือด Tourniquet Force Recon จัดตั้งการระวังป้องกันและให้การรักษาพยาบาลการจู่โจมในขอบเขตจำกัดได้ทดสอบนาวิกโยธินด้วยการรวมการฝึกลาดตระเวนหลายด้านเข้าไว้ด้วยกันรวมถึงการเจาะทำลายการเคลียร์ห้องและการจับกุมฆ่าศึกตามที่ Staff Sergeant Corey Gonzalez ผู้บังคับหมวด Force Company กองพันลาดตระเวนที่ 2 Second Reconnaissance Battalion การจู่โจมในขอบเขตที่จำกัดมีความสำคัญต่อหน่วยลาดตระเวนเนื่องจากช่วยให้นาวิกโยธินสามารถเข้าสู่พื้นที่ของศัตรูและเอาชนะการสู้รบของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพการจู่โจมแต่ละครั้งนั้นแตกต่างกันและหน่วยรีคอนนาวิกโยธินต้องเรียนรู้เทคนิคต่างๆในการเจาะพังประตูและเคลียร์อาคารในระหว่างการฝึกนาวิกโยธินได้ฝึกเทคนิคการเจาะโดยใช้ระเบิดและเครื่องมือกลเป็นเครื่องมือจักรสำหรับการจัดการหรือตัดเฉือนโลหะหรือวัสดุแข็งอื่นๆโดยปกติการตัดคว้านเจียเฉือนเพื่อเข้าสู่อาคารที่มีการป้องกันประจุระเบิดเป็นวิธีการหลักที่หน่วยลาดตระเวนใช้ในการเข้าสู่อาคารอย่างไรก็ตามในกรณีที่ประจุระเบิดไม่สามารถจุดชนวนได้นาวิกโยธินจะพกเครื่องมือสำรองเช่นค้อนปอนและฮาริเกิลบอสเหล็กกล้าเส้นสำหรับการบิดเจาะหรือตีประกอบด้วยกรงเล็บและใบมีดการทำงานเป็นทีมถูกเน้นตลอดระยะเวลาของแบบฝึกและสมาชิกในทีมจะหมุนเวียนงานเพื่อพยายามเรียนรู้ความรับผิดชอบที่เกี่ยวข้องกับแต่ละตำแหน่งภายในทีมคุณค่าของการฝึกสำหรับหน่วยนี้คือการทำให้แน่ใจว่านาวิกโยธินแต่ละคนเข้าใจพื้นฐานของการจู่โจมในขอบเขตจำกัดเราสร้างรากฐานสำหรับนาวิกโยธินและดำเนินการโดยไม่ลังเลในสถานการณ์จริงเราจะวัดความสำเร็จของเราจากความสำเร็จของภารกิจแต่ในที่นี้มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับการสร้างตัวเราให้เป็นกองทหารซึ่งเราทำได้ดีมากกองบัญชาการภาคพื้นดินแปซิฟิกหรือ U.S. Indo-Pacific Command มีหน่วยบัญชาการใหญ่อยู่ที่มลรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาผู้บัญชาการซึ่งรับผิดชอบการปฏิบัติและรายงานต่อประธานาธิบดีสหรัฐผ่านกระทรวงกลาโหมกองบัญชาการภาคพื้นอินโดแปซิฟิกได้รับการสนับสนุนกองกำลังจาก4หน่วยกำลังรบได้แก่กองทัพเรือกองทัพอากาศกองทัพบกและนาวิกโยธินโดยแต่ละกองกำลังกระจายอยู่ทั่วทั้งภูมิภาคกองบัญชาการภาคพื้นแปซิฟิกกองทัพสหรัฐมีพื้นที่ความรับผิดชอบตั้งแต่ชายฝั่งรัฐแคลิฟอร์เนียไปจนถึงมหาสมุทรอินเดียและจากขั้วโลกเหนือลงไปถึงทวีปแอนตาร์กติกาโดยมีกำลังทางบกทางเรือและทางอากาศทั้งทหารและพลเรือนกว่า 375,000 นายมีรายละเอียดดังนี้ 1. กองกำลังทางเรือประกอบด้วยเรือรบและเรือสนับสนุนประเภทต่างๆรวม200 ลำและเครื่องบิน 1,100 ลำ 2. กองกำลังทางบกมีกำลังพลประมาณ 16,000 นายรวมทั้งเครื่องบิน300 ลำและเรือ5 ลำ
3. กำลังรบทางอากาศกองกำลังทางอากาศประกอบด้วยนักบินและพลเรือนประมาณ 46,000 นายและเครื่องบินมากกว่า 420 ลำ 4. กำลังนาวิกโยธินกว่า 86,000 นายและเครื่องบิน 640 ลำซึ่งดูแลตามพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายได้แก่พื้นที่ตั้งแต่ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีไปยัง阿拉斯ก้าและฮาวายส่วนกำลังที่มีความสำคัญกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือกองเรือ U.S. Pacific Fleet โดยมีทัพเรือที่ 7 ซึ่งเป็นกองเรือยุทธการที่ใหญ่ที่สุดปฏิบัติการทั่วทั้งสองฝั่งมหาสมุทรมีพื้นที่ปฏิบัติการครอบคลุมพื้นที่ทางทะเลของ 36 ประเทศโดยเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางการทหาร 36 ประเทศได้แก่จีนรัสเซียอินเดียเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐ U.S. Mutual Defense Treaty Allies อีก 5 ประเทศได้แก่ฟิลิปปินส์ออสเตรเลียเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและไทยนอกจากนี้ในบริเวณดังกล่าวยังเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทหลายแห่งทั้งในบริเวณทะเลจีนใต้และทะเลจีนตะวันออก U.S. Marine Corps Video by Corporal Zachary Sarvi Gunnery Sergeant Nikele Hunt Sergeant Savannah Massimer Lance Corporal Tyler Andrews เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์